เฮ้ยโอเคสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปร่วมงานปันใจเพื่อน้องครั้งที่2ของกลุ่มบิ๊กไบค์บึงกาฬนะครับ จัดไปที่โรงเรียนบ้านศรีนาวาเนี่ยงานเยอะเลยกลุ่มจากอุดรไปด้วยกันวันนี้ก็เยอะครับเนี่ย10 กว่าคันมีกลุ่มจากอุดรมาโอโลไรเดอร์แล้วก็มีเพื่อนของโอโลไรเดอร์มาด้วยเยอะครับเยอะเมื่อกี้กลุ่มที่นำไปก่อนก็จากเซกาโอ้ใจเย็นพี่รถเยอะสายหมอกครับพี่น้องอ๋อยอดเลยฮะโอ้โหนี่ได้114เลยเหรอวิ่งเท่ากับแอร์เราเอ็กเลยแมนกลุ่มอยู่ปั๊มน้ำมันน่ะเนี่ยคันนี้ครับล้มรถไม่เป็นอ๋อพี่มียาหม่องปะล่ะพี่ครับเอาอย่าดมปะน้ำมันสีสำราญครับดูมีใครทักทายเราไหมนี่
เราจะได้กับเมียไม่นักปริญญาไปมันตั้งใจตั้งแล้วเรื่องยังน้องสิยอมตรงรักใจชีวิตสดให้มันทักทักโลดเลี้ยวแต่พอใจได้ใจก็ผู้หญิงหลายคนถ้าพอจะมองมาจะมีไปทางใดกัน ถึงแล้วฮะโรงเรียนบ้านศรีนาวาอันนี้ก็พากลุ่มอุดรมาทำบุญครับวันนี้ โรงเรียนบ้านศรีนาวานะฮะ ใช่สามกลุ่ม จังหวัดบึงกาฬนะฮะ ร่วมบริจาค โครงการ ช่วย ปันน้ำใจเพื่อน้องครั้งที่2นะฮะ ปันน้ำใจเพื่อน้อง เดี๋ยวเรียนเชิญทุกกลุ่มก่อนเรียนเชิญกลุ่มทางสกอตติชไบเลดวิงนะฮะไนเทคน้องไข่เฮลบอยโอเล่ไรเดอร์ นะครับเขาประกาศชื่อกลุ่มแล้วครับ ทางอุดร เฮลบอย เรียนเชิญครับ กับโอโล่ ทุกท่านได้มาร่วมทำบุญกับทาง ไปเลย โรงเรียนบ้านศรีนาวานะครับตำบลทับเจริญอำเภอโซ่วิสัยจังหวัดบึงกาฬนะฮะเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญในระดับนี้ก็ขอเรียนเชิญทางท่านประธานกลุ่มบิ๊กไบค์บึงกาฬนะฮะกล่าววัตถุประสงค์แล้วก็การจัดงานต่างๆนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผมอยากให้ทางผู้จัดงานได้มาอธิบายในการจัดงานอีกครั้งนะฮะเดี๋ยวตอนนี้คือให้ทางท่านประธานก่อนนะฮะขอเรียนเชิญครับผม ครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาร่วมงานนะครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับที่มาล้นหลามเหมือนเดิมครับครับกับผมนายปิติพงศ์ศรีสัตยานะครับเป็นตัวแทนกลุ่มผู้ชอบการขับขี่มอเตอร์ไซค์ในอำเภอเมืองบึงกาฬและจังหวัดบึงกาฬเป็นตัวแทนนะครับ ก็ขอบคุณท่านวิชัยเฉยชิวนะครับที่ว่ามาเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้ให้เรานะครับวัตถุประสงค์การจัดงานครั้งนี้ครับเพื่อที่หาเครื่องกรองน้ำแล้วก็พัดลมแล้วก็อุปกรณ์การเรียนสำหรับน้องๆโรงเรียนบ้านศรีนาวานะครับก่อนการเรียนครับ การเรียน ก็ตอน การ นี้ กีฬาด้วย ใช่ครับได้เป็นลูกตะกร้อลูกฟุตบอลไม้แบด ไม่แบดครับ ก็มีมอบทุนการศึกษาด้วยครับ มอบทุนการศึกษาอีกโอ้โหประมาณกี่ ที่แรก ทุนค ตั้ รับ งไว้10 ทุนนะครับ ตอนนี้น่าจะได้12หรือ14 ทุนนะครับท่าน 14 ทุนไม่ปรบมือให้กับทีมงานบ้างเหรอครับเอาแนะนำตัวน้องๆพี่ๆอยู่ตรงนี้ก่อนว่ามาจากกลุ่มอะไรชื่ออะไรเรียนเชิญครับผม ครับผมสวัสดีครับ ผมกลุ่มเลดวิงอำเภอเซกาครับผมยินดีครับที่มาร่วมครับ ครับท่านที่2ครับ สวัสดีครับ ผมอยู่จากกลุ่มเฮียบอยครับจากอำเภอพรเจริญครับผม ชื่ออะไรครับผมแนะนำด้วย ชื่อแป๊บครับแป๊บเดียวครับ โอเค สวัสดีครับผมเต๋ามาจากฝ่ายการันตีครับจากอุดรครับผม ปรบมือครับผม สวัสดีครับ ผมดิวครับ มาจากกลุ่มอุโรครับ อุดรธานีครับ โอโรไรเดอร์ครับโอเคจากอุดรธานีครับผม โอเคตอนนี้อยู่ในงานปันใจเพื่อน้องแล้วนะครับงานปันใจเพื่อน้องครั้งที่2ของกลุ่มบิ๊กไบค์บึงกาฬรถมาเยอะมากเยอะกว่าครั้งที่แล้วอีกครับ วันนี้เรามาถ่ายรูปร่วมกันมามอบเครื่องกรองน้ำและที่สำคัญ เยอะมาก วันนี้ สายดันโลยังมีเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ที่เราได้มาเป็นจากสารวัตรเชษฐ์นะฮะที่มามอบถ้วยให้กับทีมงานกลุ่มผู้จัดงานนะฮะทางกลุ่มที่รถถังด้วยแล้วก็กลุ่มที่ตู่ที่วิไลนะงานกลุ่มของเรานะเดี๋ยวเราเรียนเชิญไปถ่ายรูปดีกว่าถ่ายรูปร่วมกัน เยอะครับเยอะมาก ยังมีรถที่เพิ่งมาถึงก็มี มีมอบพัดลมมีอะไรไหมของเราไม่เป็นไรเอามอบเครื่องน้ำป่ะไปเลยบ้านี่นะ 899 พัดลมครับผมพัดลม X10 พัดลมติดเพดานครับผม เดี๋ยวเราไปดู ช่วง ร ด ถ นต เรา รีการไฟฟ้าครับผม เยอะมากครับ
ถที่เข้าประกวดนี่มาน้อยฮะ ลมติด ไม่ค่อยเห็นเลย ผนังนะฮะจำนวน ไม่ค่อยเอาส่งลงมา กี่ตัว5 ตัวครับผมซึ่งใน5ตัวก็จะมี แล้วนี่คือกลุ่ม เซรุ่มทาง รถผมฮะ ได้ม ร อบ ถผมเองมาด้วยกันในเช้านี้ เดี๋ยวจะนับถูกไหมวะ คุณเจคุณครับทั้งหล่อและก็รวยครับผมปรบมือให้กับผู้ใจบุญ มาด้วยกัน 3 กลุ่มฮะมีกลุ่มเฮลบอยแล้วก็มีโอโรไรเดอร์จากอุดร ถ่ายรูปมอบไป แล้วก็กลุ่มการันตีฮะเยอะครับเยอะที่เพิ่งเข้างานมาก็มี มิตรภาพริมฝั่งโขงนะฮะมามอบ พิธีการก็เริ่มไปเรื่อยๆนะฮะ ท่านใดที่ต้องการบ ที่ ริ ก็ จาคร่วมสมทบ มอบทุนไปแล้ว ในการพัฒนาโรงเรียนครั้งนี้นะก็เรียนเชิญได้เลยเรื่อยๆเนาะแล้วก็งานวันนี้เราก็สรุปยอดต่างๆแล้วก็สรุปพวกยอดนะฮะพวกให้กับทาง รีสโตร์ โรงเรียน รถเจ้าป่ะครับนี่ ครับรถมูครับผม ว่ารถนี่ยังครับนี่ เป็นเครื่องเป็นเครื่องซูซูกิครับผม อ๋อเป็นเผาเล่นวะ ครับผม ถูก ขี่มาโลนึงหมอดโซคูมี่เนาะแม่งขี่มาสิลม เดี๋ยวนี้จะออกไปแล้วฮะกลุ่มอุดรทางไกลเขาจะกลับถึงบ้านค่ำ โอ้ขึ้นได้ไหมนี่โอเคกลับแล้วฮะขอบคุณกลุ่มบิ๊กไบค์บึงการชมรมบิ๊กไบค์บึงการที่จัดกิจกรรมดีๆในวันนี้ฮะปั่นใจเพื่อน้องครั้งที่ 2ขอบคุณครับผมโอเคครับเสร็จสิ้นภารกิจแล้ววันนี้ อันนี้คือรถที่มาด้วยกันวันนี้ครับมาจากอุดรกลุ่มการันตีครับการันตีโอโรไรเดอร์นี่ก็จะกลับแล้วมาส่งปตท.คำตะกร้านะแล้วก็จะแยกย้ายกันโอเคครับผม